วัสดีครับชื่อเช็คนะครับมิวสิกค่ะพวกเรา2 คนเป็นเพื่อนกัน แล้ววันนี้พวกเราจะมาล่าท้าผีเฮ้ยตื่นเต้นว่ะคือเราจะมาล่าท้าผีที่บ้านล้างครับ บ้านล้างที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าขนาดเจ้าของเนี่ยยังไม่กล้าย้ายของออกเลย เขาบอกว่าน่ากลัวมากแบบว่าผีดุ จริงเราว่าวิธีที่จะเข้าบ้านหลังนี้มีสองทางก็คือเข้าทางหน้าต่างกับเข้าทางประตูซึ่งเราจะไปลองเข้าทางประตูก่อนไปเลยไหมไปดิไปมาแล้วนะครับนี่ก็เป็นเสียงบันไดนี่รกมากนี่คือทางประตูดูซิว่าเราจะเข้าได้ไหมไม่ได้วะล็อกอะหรือว่าต้องแรงกว่านี้เฮ้ยเขาได้ถึงแล้วเอางี้ไหมไปสำรวจห้องมาด้วยกันดิไปก่อนดิเดี๋ยวจะสำรวจแถวนี้ไงแยกกันจะได้น่ากลัวไงดูหลอนหลอนนะเนี่ยไปก็ได้นี่คุณมิวไปแล้วนะครับอยู่กับผมเช็คนะฮะเดี๋ยวสำรวจแถวนี้ก่อนเฮ้ยน้องหมีเอาจริงแล้วถ้าดูโดยรวมก็คือไม่น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะฮะเฮ้ยมิวเป็นไรปะเนี่ยหรอไม่ได้ยินหรอใครเปิดวะมิวกูไม่ตลกแล้วเว้ยเฮ้ยตอนแรกมันนอนอยู่ไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยมิวอยู่นี่ปะเนี่ยเฮ้ยมิวว่าไงตัวดีไม่เห็นมีอะไรเลยโถทำเป็นกลัวโอ้โหมันกลัวนะเว้ยถ่ายรูปเก็บไว้ดีกว่าอันนี้ถ่ายรูปเก็บไว้ดีกว่าเอานะมานะ1 2 3